การทำประตูหลายๆไซส์นะครับด้วย Flexi Block นะครับขั้นที่1นะครับเราจะทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับให้มีขนาดความหนาเท่ากับจุด1นะครับส่วนความยาวเนี่ยเท่ากับ1นะครับอันนี้คือกำแพงฝั่งซ้ายนะฮะทางนี้ของเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นหน่วยมิเตอร์นะครับก็คือหน่วยเมตรหลังจากนั้นเราก็จะทำการเขียนลายนะครับทำช่องเปิดประมาณ1เมตรก็ offset 1นะครับจากนั้นก็ copy ตัวสี่เหลี่ยมมาวางข้างนี้นะฮะตอนนี้นี่ก็คือช่องเปิด1เมตรนะครับสำหรับใส่บานประตูเส้นนี้ก็ไม่มีความจำเป็นก็ลบทิ้งนะครับจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง len นะครับแล้วก็ใช้ t enter ใส่ระยะ1 enter เลือกขึ้นไปจากนั้นเราก็จะใช้ offset จุด05ครับอันนี้ก็คือบานประตูจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง line ทำการเชื่อมด้านบนด้านล่างนะครับแบบนี้จากนั้นใช้คำสั่ง arc นะฮะ center arc นะฮะกด C เลือก center จากนั้นก็ใช้ start ที่นี่แล้วก็ไปบรรจบที่นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบานประตูที่เราจะทำflexi block จากนั้นกด b boy นะครับทำการตั้งชื่อว่า door 1 click point คลิกที่มุมซ้ายล่างนะครับของบานประตูแล้วก็ select entity ก็ select บานประตูนะครับเฉพาะบานประตูนะฮะกำแพงไม่ต้องนะครับจากนั้นให้ติ๊กคำว่า open in block editor โอเคตอนนี้จะเข้ามาสู่สภาพแวดล้อมการ edit block นะครับก็คือในนี้ก็จะเป็น entity ธรรมดานะครับจากนั้นเราก็จะใช้ option linear นะครับทำการสตาร์ทจากนี่นะครับไปบรรจบที่นี่แล้วก็วางลงนี้นะครับจากนั้นเราต้องการให้ด้านนี้คือด้านเดียวนะครับในการปรับแต่งนะครับเราก็จะลูดลงมาที่ property ตรงนี้นะครับหาหมายเลข2ให้เปลี่ยนเป็นหมายเลข1หมายความว่าตอนนี้ก็จะเหลือจุดทางขวาทางเดียวนะฮะทางซ้ายจะไม่มีนะครับในการ edit นะครับเพราะปกติเราวางบานประตูเสร็จเราก็จะขยายระยะประตูที่ตรงนี้นะครับทีนี้ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะใช้คำว่า scale นะครับ scale ทำการตีครอบเลือกพารามิเตอร์ก่อนว่าใช้ตัวนี้ในการ control นะครับจากนั้น select object คือ select ทั้งบานประตู enter นะครับ scale ก็หาที่วางนะทีนี้เราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเมื่อเราลูดจับลูกศรตรงนี้ขยายปุ๊บนะครับให้มาสเกลทั้งบานประตูเลยนะครับแล้วก็ close block ตอบ yes นะครับตอนนี้ผมก็จับมาที่ประตูนะครับเราก็จะเห็นคลิปตรงนี้นะครับเราก็คลิกตรงนี้แล้วขยายเห็นไหมครับ Flexi Block ก็จะทำการขยายขนาดประตูไปตามช่องเปิดต่างๆนะถ้ามีช่องเปิดที่เล็กก็จะย่อลงนะมีช่องเปิดที่ใหญ่ก็จะขยายขึ้นนะครับแต่ว่าทีนี้เนื่องจากความเป็นอิสระของตัวคลิปตัวนี้ทำให้บานประตูเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ย่อก็ไปได้เรื่อยๆนะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ไม่รู้จะกะยังไงให้มันลงตัวใช่ไหมครับปกติเราก็ต้องกรอกตัวเลขก็คือคลิกที่คลิปตัวนี้นะครับมันจะมีตัวเลขกำกับเห็นไหมครับเราใส่1ก็คือ1ถ้าตรงนี้ใส่จุด8มันก็คือจุด8อันนี้เราคือต้องมาพิมพ์เลขเอาเองนะครับเราก็ต้องมาพิมพ์เลขเอาเองแต่ว่าถ้าเราจะใช้ความสามารถของ Flexiblock ในการปรับแต่งให้มันเป็นจุด8 1 1.2 1.4นะครับเพิ่มขึ้นทีละ20เซนนะครับเราก็ทำได้นะครับวิธีการก็คือเข้าไปที่บล็อกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปตอบโอเคตอนนี้นะครับเรามาที่ distance นะครับในส่วนของ property ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ value set นะครับเราก็บอกว่า set เป็นแบบ increment ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เพิ่มขึ้นทีละจุด2นะครับ
distance minimum อยู่ที่ 0.8 นะ maximum อยู่ที่ 1.6 นะครับก็คือหมายความว่า 0.8 1 1.2 1.4 1.6 แล้วแต่นะครับถ้ารู้สึกว่า 1.6 มันกว้างไปเราก็ใส่ 1.4 ก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ close Plug Editor ตอบ yes ตอนนี้สังเกตนะครับเวลาเราจับที่ตัวกริปเนี่ยมันจะมีขีดสเกลบอกเห็นไหมครับถ้ามองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะ copy ออกมานะ copy บล็อกตัวนี้ออกมาแถวๆนี้นะครับเวลาเราคลิกที่กริปเนี่ยมันจะมีขีดเทาๆเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือมันจะมีให้เราเลือกอยู่4สเกลนะครับก็คือเราเริ่มที่ตัวนี้คือ 0.8 ขยับไปสเต็ปต่อไปก็ต้องเป็น 1.0 ขยับต่อไปก็เป็น 1.2 แล้วขยับสุดท้ายก็คือ 1.4 นะครับอันนี้ก็คือเป็นการล็อกค่านั่นเองนะเพราะฉะนั้นเวลาเราลากเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ต้องมาคอยพิมพ์เลขแล้วเราสามารถเลือกไซส์ประตูเกิน 1.4 ได้ไหมเกิน 1.4 ก็ทำไม่ได้นะครับสมมติเรากด F8 เนี่ยเกิน 1.4 มันจะไปไม่ได้ละเพราะเราล็อกค่าสูงสุดคือ 1.4 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีบานประตูที่ว่ามันมีขนาดเท่านี้นะครับเราก็ไม่อยากจะให้บล็อกของเราเนี่ยมันเกินถูกไหมครับแล้วก็ถ้ามีต่ำสุดคือ 0.8 เท่านี้นะครับเราก็ไม่อยากจะให้บล็อกเราเนี่ยต่ำกว่านี้นะคือป้องกันความผิดพลาดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามีประตูอยู่1ไซส์2ไซส์3ไซส์4ไซส์เราก็จะใส่แค่4เลขนะครับเพื่อให้มันได้ตามนี้เท่านั้นนะครับทีนี้นะครับเราก็จะลองขยับขยายนะครับก็คือเราจะ copy บานประตูนี้นะครับออกมาเป็น4ชุดนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างของแต่ละชุดอย่างชัดเจนนะครับอันนี้นะครับเราก็จะให้เป็น 0.8 แล้วเราก็จะมุฟกำแพงมุฟกำแพงเข้ามาแตะอันนี้ก็คือ 0.8 นะครับต่อไปอันนี้คือ 1.0 นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็จะลงตัวพอดีต่อไปอันนี้คือ 1.2 นะครับ 1.2 เนื่องจาก Object Snap มันติดใช่ไหมครับเรากด F3 เพื่อปลดออกนะครับแล้วเราก็คลิกวางตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เราอาจจะไม่เลี่ยแถวกำแพงก็ได้นะขยายออกด้านนอกเลยนะครับกด F8 นะเพื่อปลดล็อกแล้วดูว่าประมาณนี้นะคลิกแต่ว่าจะเห็นว่าบางทีมันก็จะติดนิดนึงนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ Object Snap แล้วก็ F8 นะครับในการล็อกนะพอเราได้สเกลปุ๊บแล้วก็ move เพราะตรงนี้จะต้องอาศัยความคุ้นชินนะในการกะนิดนึงนะครับหรือว่าในการลากนิดนึงนี่เราก็ใช้คำสั่ง move นะครับ move ไปแตะตรงนี้กด F3 นะเพื่อเปิด Object Snap move ตัวนี้นะ move เอาไปแตะตรงนี้โอเคอันนี้ก็คือประตูทั้ง4ไซส์เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้หลุดไปนะนี่ก็คือประตูทั้ง4ไซส์นะครับที่เราทำด้วย Flexi Block นะครับก็คือเราใช้สเกลนะครับในการคอนโทรลขนาดของประตู เพราะฉะนั้นการทำ Flexi Block ก็จะมีประโยชน์นะครับช่วยเราในเรื่องของงานประตูได้เยอะนะครับอันนี้เราก็ลองวัดขนาดดูนะเพื่อเป็นการยืนยันว่านี่คือ 0.8 จริงๆนะครับลองกด D Doc นะครับ Modify ตรงนี้เอาสัก0.05แล้วกันนะครับโอเคนี่ 0.8 ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นพีเรียดโอเคเปลี่ยนอันนี้แล้วก็เข้าไปที่ primary ตรงนี้ปิด tailing นะครับจากนั้นเราก็มาที่ dimension limit ตรงนี้ก็ 1.0 นะครับอันนี้ก็ 1.2 และอันนี้ก็ 1.4 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้บานประตูทั้งทุกไซส์เลยนะครับเราก็เลือกคำสั่ง tool quick select นะครับเราก็เลือกที่
rotated dimension นะครับโอเคแล้วก็เปลี่ยนสี color อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันนะอาจจะได้เห็นชัดๆนะครับmove ลงมาแปดโอเคนะครับอันนี้ก็คือ 0.8 1.0 1.2 และ 1.4 นะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของ FlexiBlock นะครับช่วยเราในเรื่องต่างๆได้นะครับแบบนี้